ถ้าคุณไม่ให้ผมเอาตัวสองคนนี้ไปรักษาแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นตอบไม่ยากมีคนรับผิดชอบอยู่3คนค่ะคนแรกคือพ่อเทียมค่ะพอรอบนี้คนที่รับผิดชอบคือใครพ่อแท้ค่ะพ่อแท้ซึ่งไม่สามารถอบรมสั่งสอนลูกสาวให้เป็นคนดีได้อบรมยังไงให้ลูกเป็นภาระต่อสังคมไม่ให้ลูกรับผิดชอบต่อความผิดที่ได้กระทำมามีพ่อเมื่อก่อนจากกรณีที่คุณพ่อของตะวันออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ศาลให้ประกันตัวลูกสาวและเพื่อนก็ทำให้มีหลายคนออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็จับตามองอย่างมากเลยทีเดียวค่ะล่าสุดเลยค่ะยายคินออกมาตอบคำถามของคุณพ่อตะวันให้นะคะว่าถ้าหากลูกสาวอดข้าวจนเสียชีวิตจริงๆใครจะรับผิดชอบงานนี้ยายคินมีคำตอบจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะหลังจากที่นายกฤษดังนุจจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนในฐานะทนายความของนางสาวทันตะวันตัวตุลานนท์เดินทางมาศาลอาญาพร้อมกับนายสมหมายตัวตุลานนท์พ่อของนางสาวทันตะวันเพื่อยื่นหนังสือยื่นถึงอธิบดีศาลอาญาอีกครั้งจากที่ก่อนหน้านี้ได้ทำหนังสือยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวจำนวน3 ครั้งซึ่งผลคือศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวทางทนายความและพ่อของทันตะวันจึงหมดหนทางและไม่คิดว่าจะยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือจะอุทธรณ์คำสั่งก็คงไม่ได้แล้วนายสมหมายจึงจะทำหนังสือขอความเมตตาเพราะเป็นห่วงอาการของลูกสาวและนายแฟรงค์มากจึงทำหนังสือฉบับนี้ขึ้นมาและเขียนด้วยลายมือของนายสมหมายเองมีเนื้อหาว่าตามที่ศาลมีคำสั่งไม่ปล่อยตัวชั่วคราวนางสาวทันตะวันและนายณัชนนท์ข้าพเจ้าไม่มีคำโต้แย้งใดๆแต่อยากขอให้ศาลอาญาดูแลรับผิดชอบในชีวิตของผู้ต้องหาทั้งสองที่ท่านมีคำสั่งไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการสอบสวนเพราะเขาทั้งสองเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาอัยการยังไม่มีคำสั่งฟ้องคดีดังนั้นยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมายหากทั้งสองคนถึงแก่ความตายระหว่างการสอบสวนโดยคำสั่งของศาลอาญาขอให้ท่านโปรดพิจารณาให้ความเป็นธรรมแก่ดวงวิญญาณทั้งสองดวงว่าใครต้องรับผิดชอบการตายจากการที่ท่านมีคำสั่งไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวและขอได้โปรดให้ท่านพิจารณาและหาทางออกศาลเนี่ยคือมันเป็นแค่การสอบสวนมันไม่ใช่การสั่งฟ้องแล้วคุณจะมาว่าบอกว่าเป็นคดีร้ายแรงมีกำหนดการจำคุกเนี่ยสูงมันไม่ใช่เขายังไม่ฟ้องคุณจะตัดสินได้ยังไงนะครับเขามีที่อยู่หลักแหล่งที่แน่นอนนะครับยุ่งเหยิงกับพยานอะไรไม่ได้แล้วถ้าคุณไม่ให้ผมเอาตัว2 คนนี้ไปรักษาแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นทางคุณต้องรับผิดชอบล่าสุดยายคินออกมาตอบคำถามของพ่อตะวันที่ถ้าหากว่าลูกสาวตุยขึ้นมาใครรับผิดชอบโดยยายคินบอกว่าตอบไม่ยากมีคนรับผิดชอบอยู่3 คนคนแรกคือพ่อเทียมพ่อพิทุยซึ่งเคยประกันตัวออกมาและเคยรับปากต่อศาลว่าจะไม่ทำความเดือดร้อนจะไม่ทำผิดซ้ำซากแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถควบคุมได้ทำความผิดซ้ำจนต้องโดนจับติดคุกอีกรอบพอรอบนี้คนที่รับผิดชอบคือใครพ่อแท้ค่ะพ่อแท้ซึ่งไม่สามารถอบรมลูกสาวให้เป็นคนดีได้อบรมยังไงให้ลูกเป็นภาระต่อสังคมไม่ให้ลูกรับผิดชอบต่อความผิดที่ได้กระทำมามีพ่อเมื่อพร้อมค่ะทานตะวันเขาตั้งคำถามต่อสังคมค่ะว่าถ้าเกิดว่าลูกสาวเขาตุยขึ้นมาเนี่ยใครรับผิดชอบตอบไม่ยากมีคนรับผิดชอบอยู่3 คนค่ะคนแรกคือพ่อเทียมค่ะพ่อพิทุยซึ่งเคยประกันตัวออกมาแล้วเคยรับปากต่อศาลว่าจะไม่ทำความเดือดร้อนจะไม่ทำผิดซ้ำซากแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถควบคุมได้ทำความผิดซ้ำจนต้องโดนจับติดคุกอีกรอบพอรอบนี้คนที่รับผิดชอบคือใครพ่อแท้ค่ะพ่อแท้ซึ่งไม่สามารถอบรมสั่งสอนลูกสาวให้เป็นคนดีได้อบรมยังไงให้ลูกเป็นภาระต่อสังคมไม่ให้ลูกรับผิดชอบต่อความผิดที่ได้กระทำมามีพ่อเมื่อพร้อมค่ะทั้งนี้ยายขินยังบอกอีกว่าดังนั้นพ่อควรทำให้ลูกสาวของพ่อกินข้าวจะได้ไม่ตุยจะได้ไม่มาตั้งคำถามต่อสังคมและคนที่3จะเป็นใครนอกจากตัวทานตะวันเองถ้าไม่อยากตุยก็กินข้าวรับความผิดซะรับผิดชอบต่อความผิดของตัวเองรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองซะกินข้าว
เพราะว่าไม่มีใครเอาทีนอุดปากไว้ กินข้าวจะได้ไม่ตุย จะได้ไม่เป็นภาระต่อสังคม และนี่ก็คือ3คนที่ยายขินบอกว่าจะต้องรับผิดชอบ ดังนั้นพ่อควรทำให้ลูกสาวของพ่อกินข้าวค่ะ จะได้ไม่ตุย จะได้ไม่มาตั้งคำถามต่อสังคมนะคะ และคนที่3ใครเหรอ ก็ใครล่ะคะ นอกจากตัวทานตะวันเอง ถ้าไม่อยากตุยก็กินข้าว รับความผิดซะ รับผิดชอบต่อความผิดของตัวเอง รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองซะ กินข้าวเพราะว่าไม่มีใครเอาทีนอุดปากไว้ กินข้าวจะได้ไม่ตุย จะได้ไม่เป็นภาระต่อสังคม นี่แหละค่ะ3คนที่จะต้องรับผิดชอบ ตอบคำถามพ่อทานตะวันค่ะ ยายขินตอบให้ชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ ว่าถ้าหากตะวันเสียชีวิตจากการอดข้าวอดน้ำใครจะต้องรับผิดชอบ งานนี้มี3คนด้วยกัน คุณพ่อก็รู้แล้วนะคะ ถ้ารู้แบบนี้แล้วก็คงจะเลิกถามหาคนรับผิดชอบได้สักทีแล้วนะคะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ